มึงจะเย่อะไรก่อนปะแบบนี่เป็นอะไรครับ EP พิเศษที่เราจะมา Q&A กันเก็บไว้ลงในโอกาสพิเศษครับผม Q&A แนวว่าแบบใครเป็นที่สุดในด้านอะไรของชาวเป็ดของเราใช่มีประมาณกี่ข้อมีประมาณกี่ข้อนะครับวันนี้30 ข้อค่ะ30 ข้อเลยเหรอรู้หมดแล้วได้กูความลับแต่เป็นข้อมูลที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันเอาว่ารู้จักพวกเรากันให้แบบว่าทะลุปูโป่งไปเลยแล้วค่อยจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะเลือกใครว่าจะเลือกใครหรือจะเลือกชอบกติกาเนี่ยจะเป็นแบบสมมติคำถามนะมันจะเป็นคำถามแบบที่สุดในด้านอะไรเช่นว่าใครชอบมาสายที่สุดพิธีกรก็บอกว่า1 2 3แล้วก็ชี้ไปที่คนนั้นแล้วก็อันนี้คือมึงชี้กูบ้างเปล่าลองซ้อมอยู่อันนี้ไม่ได้คิดใครแบบมาตรงต่อเวลาที่สุดนี่เห็นป่ะแล้วก็แบบเรียงซ้อมพิธีกรก็จะถามว่าแบบทำไมทีมถึงเรื่องนี้เหตุผลเพราะอะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นพี่มูลก็จะถามแบบเพราะอะไรทำไมก็ถามใครก็ได้ถามคนของคน ใช่ประมาณโอเคคำถามที่1เลยโอเคครับเดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันเลยค่ะว่าคำถามว่าแต่ละท่านในแก๊งเป็ดหรือชาวเป็ดของเราเนี่ยใครเป็นที่สุดในด้านใดบ้างแก๊งเป็ดพร้อมนะคะพร้อมครับข้อแรกนะคะใครตื่นสายที่สุด1 2 3ชี้ค่ะใครพี่ละมุนเห็นไหมเนี่ยไอ้นิกตื่นสายสุดโอ้โหมาติดแต่นิกชี้ขิงเป็นคุณนิกนะคะเอางี้ทุกคนขอตัวแทน1 คนในแก๊งเป็ดทำไมถึงชี้นิกใครก็ได้ไอเดียวคือที่พวกมึงเลือกกันคือ overall ใช่ไหมคือโดยรวมโอ้โหเฮียไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะคือคิดไม่ออกประสบการณ์มันเยอะมันหล่อคือบางทีไปเที่ยวไปไม่ว่าจะที่ไหนที่ไทยเวลานอกเวลาอะไรมึงจะตื่นประมาณคนสุดท้ายแล้วก็ตื่นมาแล้วมึงก็หลับต่ออย่างเช่นวันนี้ตื่นแล้ววันนี้คนสุดท้ายครับยอมรับแต่โดยดีแต่มันรู้กันอยู่แล้วครับแล้วทำไมมึงเลือกขิงเพราะอะไรแล้วทำไมนิกถึงชี้คุณขิงก็ผมอาจจะตื่นสายสุดแต่ขิงก็น่าจะลองพอๆกับผมครับไม่ได้ตื่นเร็วกว่ากันเท่าไหร่จะให้เลือกตัวเองมันก็แปลกๆครับอย่างเมื่อวานขิงก็คนสุดท้ายมันก็สลับกันแล้วแต่วันประมาณนั้นแต่กูมีเหตุผลไงนาฬิกากูไม่ปลุกโอ้นาฬิกากูอยู่ผิดห้องใช่โอเคข้อต่อมาอันนี้คือไม่รู้จะได้มีการชี้กันหรือเปล่านะคะทุกท่านใครตื่นเช้าที่สุด1 2 3ชี้ค่ะโอ้โหแฟนนี่ว่าแฟนพิมพ์แล้วนะคะว่าไม่น่าเชื่อเห็นนะเมื่อกี้ทุกคนชี้ดิวใช่ไหมแล้วมีใครชี้คนอื่นอีกไหมชี้ใครดิวชี้ผมจุนเนี่ยดิวตื่นเช้าสุดเหลือตี 5หรือ6 โมงหรือยังไงคะอันนี้10 โมงครับอันนี้เช้าสุดอันนี้คือเช้าแล้วอันนี้คือเช้าสุดคือผมรู้สึกว่าลืมนึกเรื่องนี้ไปคือบางครั้งผมทักไปหาทีมตอนตี 5ตอนที่แบบยังไม่นอนคือไอ้นี่มันตอบเว้ยผมเลยคิดว่ามันมี2อย่างคือมันยังไม่นอนกับไม่มันก็ตื่นเช้ามากๆก็เลยลืมว่าแบบไอ้ทีมแม่งตื่นเช้านี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนเป็นทีมเปลี่ยนเป็นกูจะเปลี่ยนเป็นทีมแสดงว่าดิวไม่ได้เข้าข่ายการตื่นเช้าแล้วถูกไหมนะดิวก็ตื่นเช้าครึ่ง3 คนครึ่งในขอให้ผลซัพพอร์ตหน่อยนะว่าทำไมคุณดิวถึงตื่นเช้าคะเมื่อกี้ท่านใดชี้มีนิกขิงทีมดิวอีกคนนึงนิกขิงทีมเดี๋ยวพูดแล้วนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยดิวตื่นเช้าสุดก็เลยชี้ดิวเลยที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละคือเอาง่ายๆคือกูเอาเมื่อเช้าโอเคแล้วดิวกับทีชี้ทีมทำไมใจตรงไม่ใช่ทำไมผมเลือกทีมอุ้ยขิงตัดเยอะเลยเอาไอทีมตื่นเช้าคือด้วยความผมว่าอย่างผมไปกองว่างแต่มันไม่ได้บ่อยเลยเนี่ยมันไปทำงานทุกวันประมาณ 9 โมงป่ะวะ 9 โมง 10 โมงมันก็ต้องตื่นประมาณเฮียไม่เกิน 7คือมึงตื่นสายไม่ได้แล้วเพราะว่ามึงจำไม่ได้ว่าตื่นสายยังไง
เย็ดดอ พูดแม่ง มาเลย โอเคนี่คือมันนอนไม่หลับแล้ว โอเค คุณทีพี่เห็นเหมือนคุณดิวไหมคะ ผมคิดว่าไอทีมมันเป็นคนที่นอนดึกแต่ว่ามันจะตื่นเช้าไหวทุกครั้งก็เลยคิดว่ามันเป็นคนที่ตื่นเช้าได้ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนมันก็ตื่นเช้าได้ ตอนนี้คุณทีมคะแนนโด่งแล้วค่ะแกงนี้คุณทีมคะแนนโด่งแล้วค่ะข้อต่อมานะคะ อันนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างยากมากแต่ต้องตอบนะคะ ถ้าทุกคนมีน้องสาวแล้วให้คบกับเพื่อนได้1 คนจะเลือกใครนะคะ พร้อมชี้นะคะ1 2 3ชี้ค่ะ เดี๋ยวจะตัดสินใจก่อนนะขอคิดแป๊บนึง ถ้าพร้อมแล้วบอกเดี๋ยวพี่จะนับ1 2 3 ก็พูดจริงคือไม่พร้อมให้คบใครเลย ไม่ได้เลย ไม่เอาเลย ต้องเลือกเราต้องเลือกต้องฟัน อย่างน้อยไม่ โอเค คือเฮี้ยสุดก็คนเนี้ยเฮี้ยน้อยสุดอะคือคนนี้แหละ คนที่เฮียเป็นน้อยสุด เย่มาก ว่ากูได้แล้ว กูว่ากูได้แล้ว กูได้แล้วนึกได้ยัง ได้แล้วได้ โอเค โอเค1 2 3ชี้ค่ะ เฮ้ยไอตี3 คน อุ้ย โอ้ยเชี่ยมั่วหมดเลยว่ะซัน โอ้โหอันนี้ดิวชี้ใครชี้ทีม ไอ้ โอ ที เค ม ทีอันดับ1ใช่ไหม ใช่ มี คนนี้ 3 คน ถูกไหมคะโอเค อันดับ 2 เป็นจูเนียร์ เนี่ย อันดับ2เป็นจู โอ เนี เค ยร์ โอเคครับงั้นถาม2 อันดับนะทีมทำไมถึงถ้ามีน้องสาวทำไมถึงให้น้องสาวคบกับที แค่รู้สึกว่าแบบถ้าเราเป็นพี่ชายของน้องสาวใช่ป่ะตามไปตีทันแน่นอน อ๋อมอง คือตีไม่ได้ อ๋อคือมองพลิกกลับกันเลย คือถ้าตัวอื่นอ่ะน่าจะแบบโหไม่งั้นซิกแซกจนกูแบบคุมไม่อยู่แล้วแต่คนเนี้ยเขามีความแบบชัดเจนก็มีความแบบช้าๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ย เหลี่ยมน้อย อันนี้น่าตามทัน รู้เหลี่ยม เหลี่ยมทู่ คุณทีสกอร์ขึ้นแล้วนะคะแล้วเมื่อกี้ใครเลือกจูเนียร์บ้างนะคะใครเลือกจู ขิง เนียร์บ้าง ขิงกับทีเลือกจูเนียร์ โอเคขิงทำไมถึงถ้ามีน้องสาวถึงอยากให้น้องสาวคบจูเนียร์ คือผมมั่นใจแน่ๆว่าถ้าน้องสาวผมพบวันเนี่ยใช้เวลาเต็มชั่วโมงอะ อยู่กับน้องสาวผมแล้วดูแลน้องสาวผมอย่างดี คือเนี่ยไม่เจอเพื่อนแน่ๆเนี่ยอยู่กับน้องสาวกูแน่ คำถาม คือให้แบบเต็ม100เลยอะ ดีไม่ว่าพี่เดี๋ยวนะ ๆคือไม่ต้องห่วงคือแม่งดูแลแบบอย่างดีอะ ก็คือว่าได้รับการดูแลดีแน่นอน 24 ชั่วโมง ใช่ ไม่ไปไหนเลยโอเค สุดยอด กูจะบ้า ต่อไปนะคะอ่ะข้อถัดมาค่ะ โอ้โห อันนี้ที่ว่าเป็นข้อที่ยากกว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะถ้า6 คนเป็นวงบอยแบนด์ใครจะเป็นตำแหน่งนะคะวงบอยแบนด์นะ อันนี้พูดคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวก็ชี้ทีละคนนะใครจะเป็นลีดเดอร์วงใครจะเป็นเมนโวคอลใครจะเป็นเมนแดนซ์ใครจะเป็นเมนแรปใครจะเป็นเซนเตอร์และใครจะเป็นวิชวลของวงซึ่งอันนี้แบบพี่จะถามทีละอันแล้วค่อยชี้นะอ่ะอันดับแรกใครจะเป็น มี6 ตำแหน่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ มี6 ตำแหน่ง 6 ตำแหน่งครับ โอเค สิบการให้ตำแหน่ง อ่ะ จริง โอ 6 เค ตำแหน่งโอเค หัวหน้าวง ลีดเดอร์วง1 2 3 เดี๋ยวนะ ดิวชี้ครับ ฉัน เหลือดิว โอเคเป็นดิวหมดเลยเนาะถูกไหม ไม่ดิว3 คนทีม3 ดิว ค กับ น ทีม ใช่ ทีม ทีม4เลยเหรอ โอเค โอเค ทีมชนะขอตัวแทนหน่อย ว่าทำไมถึงอยากให้ทีมเป็นลีดเดอร์เห็นความอะไรในตัวทีมคะถึงเป็น แล้ว leader คิดเห็นความอะไรในตัวคนอื่นไหมครับ ไม่เห็นค่ะ อันนั้นแหละ โอ้โหชัดเจนมากเลยอ่ะตำแหน่งถัดมาอันนี้ที่อยากรู้มาก ต่อไปเมนโวคอลนะเมนโวคอล1 2 3 ตายตีก็ได้เหี้ย มาแล้วนะ โอ้โหคะแนนเอกตีนำโอเคเนี่ยตีใช่ปะ ตีครับ โอเค มีแค่ตีคนเดียวที่ชี้ดิว ให้ผมตอบนะ อันนี้ทำไม โอเคได้อ่ะ ได้ ดิวตอบมาทำไมถึงครับ จะให้ไปเป็นเมนแดนมาล่ะ หรือแรปเหรอ โอ้โหแรปเร็วมากแรปเร็วไม่ได้เมนแดนวิชั่วกูว่า กูคิดไปแล้วในหัว ไม่ชอบกูไปอยู่คนเดียว แล้วมันมีเหลืออะไรอีกอะ อะไร เหลือเมนแดน เซนเตอร์ เซนเตอร์ มีเซนเตอร์ ก็
อย่างเลยอันนี้แหละ เมนหัวข้อเป็นพี่ตีหรือคุณทีนะคะต่อมาตำแหน่งต่อมาสำคัญมากเมนแดนซ์พร้อมนะคะ1 2 3ไอ้นิกเนี่ยนะ เงยขึ้นไปแม่งจิ้มลงมา ตอนนี้ใครชี้ใครบ้างของพี่คะ ทุกคนให้จูเนียร์ ช่วยมาเลย ผมให้นิก อันนี้มีใครอยากอธิบายเหตุผลอะไรไหมคะ ไม่มีใครขยับได้เลยปะ มันไม่มีใครเต้นได้เลยพี่ในเนี้ย ต้องเป็นเมนแดนแหละนี่ สามารถอินเสิร์ตเนี่ยตอนเต้นได้ จบกูเป็นทีป๊อป กูเป็นกรุ๊ป ต่อไปครับเมนแรปครับเมนแรปอันนี้เลยอันเนี้ยเลือกใครคนนั้นต้องแรปโชว์ด้วยนะแรปโชว์ได้แล้วโอเค กูรู้แล้วว่าใครสัน พร้อมนะ พร้อมครับพร้อม โอเคนับ3 2 1 ไอ้ทีตัวเองด้วย ชี้ตัวเอง ชอบ คือกูรู้ สนุก อ่ะ ขิง คือกูรู้คำตอบอยู่แล้วอ่ะ นี่แรปเปอร์ ทำไมคุณขิงคุณแรปเก่งเหรอคะหรือว่าไงคะ โอ้พี่ดูหนวดผมดิมัน แล้วแรปมันต้องมีหนวดเหรอวะหรือว่ายังไง ขึมๆหน่อยมันแบบ มันชอบแรปด่าเพื่อน ฟังเยอะพวกแรป บางทีไม่มีอะไรอยู่ดีก็แรปเปิดบีทแรปเลยครับคนเนี้ย เป็นแรปแบบอันเดอร์กราวน์หน่อย ใช่ โอ้โหหนักเลยแหละ เข้าใจโอเคตำแหน่งต่อไปเซนเตอร์ เฮ้ย มันเหลือ เซนเตอร์กับวิชวล เดี๋ยวมึงกับไอ้ สอง เซน ค เตอน ร์กับวิชวลโอเคเซนเตอร์วงนะเซนเตอร์วง1 2 3 นี่ครับ ใคร ไอ้นี่เยอะสุด เฮ้ย นี่โอ้โห ทำไมวะ เซนเตอร์ ไม่คือเซนเตอร์อยู่ตรงกลาง เออ สูตรเวลาโชว์เวลา MV อ่ะ นิกลองแบบขยับแบบ ไหวเปล่า มอง เหลือเซนเตอร์กับวิชวล ใช่ ไม่แล้วมึงจะไปวิชวลเลย กล้ ไง องหน่อยเซนเตอร์ กล้องอยู่ ม นี่ องกล้องนะค อ๋ รั อบ สวัสดีครับ เรื่องของวงนั้นเนี่ย ตำแหน่งสุดท้ายวิชวลของวง อันนี้คือแบบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรว่าตอนจบอะ ending fairy เหรอเรียกว่า ใช่ อะไร ending fairy ใช่ คืออะไรอ่ะ มันสมมติว่าโชว์1 เพลงแล้วแบบกล้องมันจะอยู่ หายใจเหรอ เอ้าแล้วมันก็หายใจทุกคน ไม่ใช่ ปะวะ มันจะเป็นเหมือนแบบ ต้องหอบ คนที่แบบ เออ จะโดนโฟกัสอะมันจะเป็นคล้ายๆแบบ เป็นภาพวงว่าคนจะจำวงเนี่ย เป็นใคร เรียกกูเมื่อกี้กูเลยจิ้มมึงไปก่อนแล้วมึงเข้าใจป่ะ อ่ะ ก็จะ โอเค ตกเป็น วิชวลนะ ของ วิชวลนะ1 2 3เลือกครับดิวใช่ไหมดิวอันดับ1โอเค เพราะฉะนั้นวิชวลของวงนะคะ มองไปที่กล้อง แล้วก็ทำท่า ending fairy แบบที่จูเนียร์บอก ต้องหายใจช้าๆหอบๆนะคะ ไป ไอ้เหี้ยมินิฮะ มินิฮาร์ดด้วย เอ้า ถูกแล้ว มันต้องถูกแล้ว ถูกพี่ว่าล้านวิวอีทีเนี้ย ข้อต่อมานะคะ อันนี้มันจะคล้ายๆกับอันแรกเนาะ อันนี้เวลานัดใครมาเลทที่สุด โอเค3 2 1ชี้ค่ะ เหมือนเดิมเลย ใครวะ ไปที่นิกถูกไหม ทุกคนชี้นิกแต่นิกชี้ขิง เหมือนที่พูดไม่มีผิดเลย คล้ายกับข้อแรกนะคะ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเนาะ โอเค ข้อถัดมา ไปเลยเหรอ ไม่ก็คล้ายกันเพราะว่าคือถ้ามึงตื่นสายสุดมึงจะมาเร็วยังไง ถัดมา เวลานัดใครมาตรงเวลาที่สุด1 2 3 ทีมครับ คุณทีมก็เข้ากับการที่บอกว่าเป็นทั้งหัวหน้าเป็นทั้งผู้นำแล้วก็มาตรงเวลา ใช่ โอเคค่ะ เยี่ยมค่ะ ถัดไปนะคะ อันนี้ ใครคออ่อนที่สุด1 2 3 เฮียอะไรวะ อ่อน โอ้ยยังชี้กู ทีสองใช่ไหม ทีคนเดียว มีผมที่ที่คนเดียวครับ ใช่เวลามันโดนกลุ่มมันชอบอย่างจริงไอ้เนี่ย ติดชิ่งอะ เนี่ยไม่ต้องเมนแบบ นิกครับทุกคนตอบนิก โอเคค่ะ อันนี้ไม่ต้องเหตุผลเนาะ เพราะว่ามันแบบ มันตรงตัวอยู่แล้วมันเข้าใจ มันต้องตัวแล้ว โอเคตรงตัว ต่อไป ใครคอแข็งที่สุด พร้อมนะคะ แป๊บ คนนึงแป๊บได้ไหม อันนี้ยากอันนึง คิดแป๊บหนึ่ง อ๋ออันนี้ยากโอเคคิดก่อน มันต้องดูว่าใครอยู่ ไม่ธรรมดา คนท้าย ก็ไปหมดปะวะ ไม่ มึงเอาไปก่อนมึงจะรู้ได้ไงว่าใครอยู่คนสุดท้าย เพราะคนที่เก็บไม่พอคนสุดท้าย เพราะถ้ามึงไป
อะมึงก็บอกไปหมดเลยก็มันเลยโอเคเลือกได้แล้วมาครับใครคอแข็งที่สุด1 2 3ชี้ค่ะเสมอกันดิวเหรอที่เห็นเป็นดิวกับใครทีมกับดิวเท่ากันทุกคนเหรอทีมกับดิวโอเคเหตุผลถ้าให้ไอทีมคือเพราะว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะสติมีประสบการณ์วีรกรรมที่เป็นวีรบุรุษอยู่คือถ้าไม่มีมันอ่ะจะไม่มีคนหนึ่งในนี้อยู่ตรงนี้มีคนสิ้นชื่อใช่แค่นั้นแหละครับโอเคเพราะฉะนั้นถ้า EP 1 ล้านวิวค่อยมาเล่าละกันนะคะถ้าล้านวิวบอกเลยละเอียดโอเคไปข้อต่อไปนะอันนี้แอบยากนิดนึงนะคะถ้าทั้ง6คนเป็นพี่น้องกันใครจะเป็นพี่คนโตและใครจะเป็นน้องคนเล็กเพราะฉะนั้นเราจะโหวตแค่พี่คนโตกับน้องคนเล็กโอเคให้เวลาคิดก่อนหรือว่าได้เลยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะโอเคพี่คนโต1 2 3น่ากลัวไอ้ทีมดิวเหรอเท่ากันเฮ้ยใครชนะพี่ไม่เห็นละตอนนี้ทีมกับดิวอีกแล้วเหรอ3-3โอเคเป็นพี่คนโตทีมชี้ดิวใช่ปะทำไมทีมถึงคิดว่าดิวจะเป็นพี่คนโตแค่รู้สึกว่าแบบมันเป็นคนจัดการอะไรแบบเอาอยู่พูดแล้วแบบว่าน้องฟังดุน้องฟังใกล้เคียงกับดุเนาะโอเคต่อไปน้องคนเล็กนะครับน้องคนเล็ก1 2 3น้องคนเล็กเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทีกับนิกเหรอทุกคนชี้นิกแต่นิกชี้ตีเป็นอย่างเงี้ยงั้นเอางี้ไอตีทำไมชี้นิกให้ตีเป็นคนพูดว่าทำไมถึงชี้นิกมึงพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเรียนผลไม่หมายถึงว่าไม่ได้ว่ามันพูดไม่รู้เรื่องแค่เวลาพูดอะไรไปแม่งชอบไม่รู้เรื่องในสิ่งที่กูพูดให้มันฟังพูดไม่ฟังอะไรวะดื้อใส่อารมณ์ใส่อารมณ์โอเคแล้วทำไมนิกชี้ตีทำไมนิกชี้ตีคิดว่าคำถามเนี้ยทุกคนผมคงโดนชี้อันดับ1แล้วแต่ว่าอันดับ2น้องเล็กก็เป็นตีคือติดชิ่งคือพ่วงไปด้วยน้องคนรองครับเฮ้ยได้ชิมนะหนวดเยอะสุดเลยโตไม่ได้ตีละโอเคข้อต่อไปอันนี้ง่ายใครกินเก่งที่สุดชี้เลยนะคะ1 2 3ชี้ค่ะไอ้ดิวทุกคนชี้ดิวมติเอกฉันท์มากนิกให้โอกาสนิกด้วยนิกทำไมถึงชี้ดิวเรื่องกินนี่ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าดิวนี่แบบกินเยอะสุดเลยกว่าคนอื่นนะครับกินเร็วด้วยก็ต้องเป็นมันอยู่ละมึงเหมือนมึงขยายความมึงไม่ได้ให้ผลอะไรเนี่ยคือมันก็ตามไม่ได้ขยายแต่ว่าแบบมึงไม่เล่าเหตุการณ์แบบโอเคก็ตามนั้นแหละครับโอเคข้อต่อไปครับใครขี้ลืมที่สุดอันนี้ตอบได้เลยไหมหรือว่าต้องคิดก่อนยากเหรอเฮียขี้ลืมวันนี้ทุกคนลืมแล้วโอเคได้แล้วนะ1ฮะมึงคิดออกหมดแล้วพอได้เหมือนกันเอาแค่ความรู้สึกจริงจังมากเอานะเอารู้สึกอย่าจริงจังพร้อมนะ1 2 3ชี้ครับไปที่ขิงทีมชี้ตัวเองจูเนียร์ก็ยังคงชี้นิกอยู่นะนิกเยอะสุดนิกเยอะสุดไม่ของกูก็แค่มึงเคยลืมบัตรจอดรถกูเลยชี้เฉยๆบัตรจอดรถของกูนะมึงลืมตื่นโอ้ยเหี้ยลืมตื่นลืมตั้งปลุกมีใครอยากลืมอะไรของนิกไหมโอเคนะคะตอนนี้น้องนิกเนี่ยแฟนคลับมาแล้วพิมพ์แล้วตอนนี้กำลังเมนแล้วสงสารที่ดูแย่จังเลยไม่นี่คนจะรักมึงมันคำถามมัน normal เลยเว้ยข้อต่อไปนะคะอันนี้สาวๆน่าจะรอฟังเลยนะคะใครตกหลุมรักคนง่ายที่สุดใครวะสัตว์เอานะ1 2 3ชี้ค่ะไม่ชี้คนอื่นด้วยอันนี้
อันนี้ต้องเล่าไหม ไม่คือผมว่าไอเนี่ยมันดูพวก K-pop อะไรพวกนี้บ่อยแล้วมันก็จะชอบแบบชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้จนบางทีมันคิดว่าสรุปว่าสเปคเป็นแบบไหนวะอะไรแบบนั้นอ๋อโอเคจะบ้าโอเคนะคะ ส่วนข้อต่อไปอันนี้นะคะตั้งใจฟังนะคะถ้าโลกนี้มีซอมบี้ใครจะโดนกัดคนแรกและใครจะรอดเป็นคนสุดท้ายก็คือคนแรกที่โดนกัดกับคนสุดท้ายที่ยังรอดอยู่เอาคนแรกก่อนนะคะคนที่จะโดนกัดคนแรกเลยในแก๊งนี้นะคะเอาคิดตามความจริงหรือตามคาแรคเตอร์ถ้าไปอยู่ในหนังคือคือถ้าตามความจริงมันจะเป็นอีกแบบแต่ว่าถ้าคาแรคเตอร์ที่อยู่ในหนังอะแบบคาแรคเตอร์เนี้ย คนละคำตอบ มึง กัน ตายคนแรกเลยคนละคำตอบตัดสินกันเอาอะไรดีชีวิตจริงอะในญี่ปุ่นเนี่ยสมมติพวกนี้มาเลยสมมติพวกนี้ซอมบี้มาใครตายก่อนคิดแบบมันคือมันมีหลายแบบว่าแบบไอ้เหี้ยเนี่ยแบบช้าหรือว่าไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ตื่นคือไม่ตื่นมันก็ตายหาไปเลยตอนนั้นไม่ปลุกไอ้เหี้ยไม่ก็คือนาฬิกามันปลุกแต่มันไม่ตื่นซอมบี้อะตื่นนี่มันก็ตายเลยเอาไงดีวะหรือถ้าเป็นในหนังอะมันจะได้คำตอบเดียวมึงจะขอโอกาสอยากให้เป็นตัวกลัวในหนังเอาในหนังด้วยแล้วกันกลัวในหนังคนอื่นเอาคนไหนเอาแบบไหนพูดก่อนก็ได้ใครจะโดนกัดคนแรกนะมึงจะเอาแบบในหนังหรือชีวิตจริงของกูชีวิตจริงแล้วกูก็ชีวิตจริงชีวิตจริงหมดนะไอ้นี่ในหนังเมื่อชีวิตจริงนะแล้วถ้าในหนังกับชีวิตจริงคนเดียวกันนี่ฮาเลยนะจังหวะนี้ฮาเลยคือยังไงจะในไหนมันก็เกมโอเคพร้อมนะ1 2 3ชี้ครับคาแรคเตอร์ในหนังไหนแต่ชีวิตจริงทุกคนพุ่งไปที่ทีมหมออันนี้มันมีจุยกระจายนิกเยอะสุดเรามาทีมมีนี่กับทีมเท่ากันนี่กับทีม2คนนี่กับทีมเท่ากันใช่ดิวชี้ตามในหนังใช่ปะครับชี้ทีมโอเคทำไมถึงคิดว่าทีมจะโดนกัดคนแรกมันน่าจะช่วยอะไรสักอย่างแล้วพอมันตายแล้วมันจะทำให้หนังมันดราม่าขึ้นว่าแบบชิบหายแล้วกูทำไงดีวะไอ้เหี้ยตัวเก่งไปแล้วตัวแบบคือตัวที่พอจะรอดมันยังตายอ่ะมึงจะรู้สึกว่าแบบจะลุ้นว่าตัวละครที่เหลือกูไม่รู้เลยมันจะตายตอนไหนอย่างเงี้ยโอเคแล้วใครชี้นิกบ้างเมื่อกี้ใครชี้นิกบ้างกระตุกครับอันนี้คือหนังหรือชีวิตจริงทีมชีวิตจริงโอเคทีมกันเนี่ยพี่ว่าคำตอบใกล้เคียงกันทำไมทีมคิดว่านิกจะโดนกัดคนแรกทำอะไรไม่ถูกบอกว่ามันน่าจะเป็นคนขี้ตกใจแล้วแบบตะโกนหรือที่อะไรที่แบบทำอะไรที่มันผิดกับหนังการเอาตัวรอดของซอมบี้หรอแต่กูคิดว่าไอ้นิกจะวิ่งโดยไม่เอาอะไรไปเลยแต่รอดปีนหมดโอเคปีนหมดนะกระโปรงกระแพงลูกพลรุ่นพี่ปีนหมดรุ่นพี่ตกเขียวตายเองรุ่นพี่มายังไงวะไอ้เหี้ยกูจะรอดนะโอเคต่อไปใครจะรอดเป็นคนสุดท้ายนะคนที่ยังรอดนะโอเคโอ้โหอันนี้กูยากกว่าแค่เซนนะความรู้สึกก็คือไม่มีใครรอดเลยคือทรงมึงเหมือนยากุซ่าในอลิสภาค2ภาคแรกโนเลยมึงกูคิดออกแล้วผมได้ละ1 2 3ชี้ค่ะเหี้ยมีกูไปที่เท่ากันปะมึงให้กูมีจูเนียร์กับนิกเท่ากันโอเคนะคะทำไมถึงคิดว่าจูเนียร์จะรอดเป็นคนสุดท้ายทีปกติผมเล่นเกมกับจูเนียร์บ่อยแล้วแบบมันเป็นคนเล่นเกมเก่งไงก็เลยคิดว่ามันน่าพลิกแพลงสถานการณ์ดีคิดว่ามันเป็นตัวกลางๆตัวกลางๆส่วนใหญ่รอดแต่ตอนแรกเลยคำถามเมื่อกี้ที่ว่าใครตายตัวแรกกูชี้เนี่ยเวลามาเล่นเกมเล่นซัพพอร์ตใช่ไหมต้องรับดาเมจแทนมันก็ตายตัวแรกมึงคิดว่าของจริงมันจะได้เกมปกป้องมึงเมื่อไหร่ชีวิตจริงมันไม่มาแล้วตายได้กี่รอบมันก็เลยคิดแผนไม่คิดว่ามันจะคิดแผนว่ามันจะรอดคนเดียวไงของไอ้นี้ก็ของไอ้นี้กูคิดออกกูอาจจะดูแย่นะนิกแต่ว่ามึงเคยดูหนังหลายๆเรื่องปะก็ต้องคิดเหมือนพวกก็อดซิลล่าอะไรพวกเนี้ยกูคิดงั้นคือมันอาจจะเป็นแบบมึงเคยเห็นแบบพระเอกเสียสละปะเทนทูบูซานแล้วแบบลูกเด็กหรอเข้าใจปะแบบที่เจอตอนแรกๆ
คือมึงก็เป็นมนุษย์อะมึงก็ควรอยู่ต่อไป ใช่ ตัวแท ควร น จะอยู่ต่อไปหลังจากนั้นมึงก็เดือดแล้วนี่ จะได้เติบโต ในหัวกูคือแบบตัวสเปซสปะแบบเนี้ยรอดยังไงก็รอดแม่งตัวแบบไม่รู้จะหาอะไรกินไม่รู้จะนอนไหนแบบไอ้เหี้ยกูจะไปไหนดีสุดท้ายแบบไม่จะต้องมีเหี้ยอะไรแบบให้รอดอ่ะไปเจอคนอื่นบ้างเจอร้านอาหารบ้างไอ้เหี้ยเจออะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแม่งรอดแบบฟิลแบบขาขาดข้างนึงแต่รอดอะไรเงี้ย โอเคอันต่อไป โอเค ได้เลยนะ ได้ครับ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ฉีกเลยจากเมื่อกี้ ใครใช้เงินเก่งที่สุดก็คือฟุ่มเฟือยที่สุด พร้อมนะครับ 1 2 3ชี้ค่ะ ดิวนะคะจูเนียร์ดิวชี้ตัวเองดิวเยอะสุด ดิวเยอะสุด ทำไมถึงชี้กู ใครก็ได้ค่ะ กลัวคือมึงจะประหยัดเรื่องแปลกๆมึงจะแบบอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องเอาทุกเม็ดอะไรเงี้ยแต่บทมึงจะฟุ่มเฟือยมึงก็แบบ กับเรื่องที่ชอบไงมันจัดเต็มไง แต่มึงฟุ่มเฟือยปุ๊บมึงยับเลยอ่ะมึงไม่สนอ่ะไม่สนบัญชีอ่ะ ไม่เป็นบัญชี ให้แต่ชี้นี้ก่อนแค่รู้สึกว่าเวลาคิดว่าฟุ่มเฟือยอ่ะมันต้องดูแบบ capacity เต็มไงว่าคนนั้นอ่ะมีเยอะเท่าไหร่แล้วใช้เท่าไหร่ไอ้ดิวมันใช้เยอะจริงแต่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันน้อยแต่บางคนอ่ะ capacity อ่ะน้อยแต่แม่งใช้เกินแบบไปเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยหาใหม่ประมาณนั้น ตามหลักเศรษฐศาสตร์โอเคถูกต้องคำถามถัดมาอันนี้ก็จะแบบดีขึ้นมานิดนึงนะคะใครใช้เงินรอบคอบที่สุด1 2 3ชี้ค่ะทีมนะคะ ทุกคนชี้ไปที่ทีมดิวชี้ที่ตัวเองนะคะ มึงยังชี้มึงอีกเหรอ โอเค ทีมสี่ แหมนี่ถ้ากูไม่ซื้อบางอันมาแล้ววันนี้มึงตายแน่ ดิ บ ว อก เป็ ให้ นค ชิ น ป เดียว เนี้ย ที่ฟุ่มเฟือยรอบคอบในเวลาเดียวกัน นี่คนชี้ตัวเองแก้ได้ไหม มันไม่ใช่รอบคอบมึงอ่ะรอบด้านเลย อันนี้อยากอธิบายไหมเมื่อกี้ว่าทำไมถึงรอบคอบที่สุด ก็จริงๆผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยขนาดนั้น ผมมึงชี้ตัวเอง จริงๆเวลาผมจะซื้ออะไรก็คิดคำนวณความคุ้มค่าของมัน แบบเทียบกับทุกอย่างที่มันมีในตลาดเนี่ยก่อนซื้อไงก็เลยคิดว่าแบบไม่ได้ฟุ่มเฟือยประมาณนั้นครับ แต่ไม่เทียบกับ อย่าอึ้งไอ้ทัน แล้วก็มีของใครนะ ใครชี้ทีมบ้างมีกูมีใครอีกบ้าง เนี่ยก็ชี้ทีม ตอนแรกนี้ก็ชี้ ใช่มีชี้ทีมเยอะสุด ขิงอะตอบการเงินด้วยกันวิเคราะห์ ก็นั่นแหละเหตุผล การเงินด้วยกันคิดว่าน่าจะรอบคอบสุดแล้วในทุกคนอ่ะรวมถึงกูด้วยไม่มีอะไรมากกว่านั้น จัดแจงเก่งหมายถึงว่ามันวางแผนทุกอย่างเพราะงั้นเงินมันก็น่าจะวางได้อยู่แล้วไงขนาดทริปที่ไปเที่ยวมันก็บอกวันนี้ไปนี่นะใช่ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปใครขี้โม้ที่สุด นั่นแหละ โอเค พร้อมนะคะ1 2 3ชี้ค่ะโอ้โหดิวอันดับ1ดิวหนึ่ง นิกชี้ขิงใช่ปะดิวหนึ่งปะ ใช่ครับ ดิวสาม ขิงชี้ตัวเอง ดิว ใช่ ดิว3 ขิง 2 ผม 1 นิกอยู่ทุกข้อจริงๆนะคะนิกอยู่ ทำไมกูมีทุกข้อเลยวะ ก็มึงสุดไง กูจำได้มึง คือความสุดอ่ะ มึงบอกกูบอกมึงไปเล่นบอลนะกูแทงแบบแทงทะลุแบบ ทะลุแบบช่องนี่แม่งเปิดให้กูเลย กูมาถามไปตีกูเห็นเฮียนิกเลี้ยงอย่างเดียวเลยจ่ายเฮียเลยรู้เลยจำว่ามึงขี้โม้ แล้วทำไมใครถึงคิดว่าดิวขี้โม้ที่สุดคะใครชี้ดิวบ้างวะ มึง กูกลัวมึงอะ เอ้ยมี3คนไหมอ่ะ แล้วก็มึงตัวเองตัวมึง กู อธิบายเลยนะ ก็แม่งโมทุกเรื่องอะไปทำอะไรมาแม่ง นั่ง โม อยู่ หม ด้วย ด กัน อะ มีแต่เรื่องแม่ง ก็มันมีเรื่องทุกวันมันก็ต้องโม้ดิ เจออะไรมาเยอะ มันก็ต้องช่างฝันกันหน่อย โอเคนะคะข้อต่อไป ใครขี้เกียจที่สุด อันนี้ต้องคิดก่อนไหมคะหรือว่าคิดได้เลยหรือยังไงทุกคนดูเป็นคนขยันน่าจะคิดยากน่าจะตอบยากเลยแหละอยู่ในแก๊งขยันซะด้วยมันก็ยากนิดนึง มันขยันหรือว่ามันขี้ พร้อ เกี ม ยจ นะ กันหมด ใครขี้เกียจที่สุดนะโอเคพร้อมนะ1 2 3ชี้ค่ะนิกอันดับ1เนี่ยชี้ตัวเองใช่ไห แล้ ม วก็นิกชี้ขิง ทีชี้ค่ะ ทีชี้นิก นิก อันดับ1นิกใช่ไหมครับ นี่ครับ เนี่ย1 ขิง 1 ครับ นิก4อันนี้อันดับ1ใช่ปะ ใช่ นิก
ใครอยากอธิบายเรื่อง กู นี้ดี ให้มึงเลือกอยากให้เขาขยายความไหมหรือไปข้อต่อไปเลย ไปข้ามเลย ข้ามเลยก็ได้ครับพี่น้ำมนต์ โอเค โอเคครับ ข้อต่อไปนะคะ ใครขยันที่สุด ได้ อันนี้พร้อมนะคะ1 2 3ชี้ค่ะ กูชี้ทีมแล้วกัน ทีม อ่ะทีมอันดับ1นะทีม4ดิวหนึ่งเนีย โอน เค หนึ่ง นะคะ รับ โอเคนะที่โอ้โหกำลังหาคน ครับ ทีชี้ไม่ใช่ทีมไอตีชี้ใครนะเมื่อกี้ ชี้ทีม ใช่ไห ชี้ทีมครับ ที่ทำไมถึงคิดว่าทีมขยันที่สุดมีแบบความประทับใจอะไรในตัวเพื่อนคนนี้ไหมคะ แล้วอย่างที่บอกว่ามันเป็นคนที่นอนดึกแค่ไหนอ่ะมันก็ตื่นไหวผมคิดว่ามันขยันมาก มันไม่เคยไม่ไหว นอนตี 5ตื่น7 โมงแม่งก็ตื่นมันไม่เคยแบบไอทีมไม่เคยแบบไม่ไหวอ่ะมันไหวตลอด ขยันตื่น ตื่นมาก่อน ขยันสุดก็คือขยัน ตื่นไปก่อน โอเคแล้วสุดยอดค่ะข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่ซีเรียสมากๆนะคะ ถ้าต้องเลือก1 คนในเนี้ย ไปทำธุรกิจด้วยกัน ยากพอกับ จะ น้องสาว เลื เล อก ย ใคร ยากพอกับน้อง ถ้า สา ต้อง ว เลือก เลย 1 คนทำธุรกิจด้วยกันจะเลือกใครนะคะให้เวลาคิดก่อน ได้ปะ เฮ้ยมึงเคยทำกับเพื่อน ได้ได้ รู้อยู่ ได้ ได้นะฮะโอเค1 2 3ชี้ค่ะดิวนะคะ อันดับ1เนี่ยลงที่ใครจูเนียร์ลงที่ใคร อ๋อมึงพูดเองไม่ใช่เหรอความรู้สึกอ๋อ อ่ะ ดิวทีมเท่ากัน ดิวทีมเท่ากันโอเค ขอตัวแทนนะคะฝั่งที่ชี้ดิวกับทีมนะคะว่าทำไมถึงอยากทำธุรกิจกับเพื่อน มีใค ค ร นนี้ ไม่ค่อยได้พูดไหม กูชี้ดิว อืม บัดเจ็ตมันหนา 4 นายคือ ไอ้เหี้ย มันไม่ใช่คำตอบแบบว่าวิชั่นดี เดี๋ยว อะไรอย่าง เดี๋ยว งี้ กูบริหารเอง เย้อุ้ย เอาถ้ามี สารแน่เลย ถ้า อะ มีสารานะกูว่าไอ้ดิวมันเป็นคนแบบช่างฝันเลยแบบแม่งคิดแบบ ใช่ ไปไกลมากเลย กูน่าพอแบบตบให้แม่งเข้ารูปได้บ้าง ทำให้เป็นจริงได้ ทำให้มันเป็นจริงได้บ้าง เพราะกูไม่กล้าคิดขนาด โอเค นั้น นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ใกล้ละใครดื้อที่สุดในนี้ใครดื้อที่สุด ต่อไปนะคะ ใครใจร้อนที่สุดพร้อมไหมคะ ใจร้อนเหรอ พร้อมนะคะ ใจร้อนที่สุด ใจร้อนหรือหัวร้อน 1 2 3 อันเดียวกันไหม ชี้ค่ะใจร้อน ดิว ตัวกูให้อันนี้ ดิว ดิว5 นิก นิก 1 อ่ะ มีกูอีกแล้ว คุณนิกเอง แวะทุกอัน ขอตัวแทนหน่อยนะคะ ก็คือนิกอะเอางี้ถ้าทำซอฟต์สกอร์นิกน่าจะแบบได้ทำตอนท้าย ดีไหมเนี่ยครับ แม่งเยอะเลย แต่เรื่องทำธุรกิจแบบแม่งเลย ก็ใคร คะแนน เป็น ติด ที่ ลบ สุดไงมันสุดหมดอ่ะ ทำธุรกิจไม่มี ทำไมเขาตัวแทนทำไมดิวใจร้อนที่สุดหน่อยเอาแบบสั้นๆก็ได้สั้น เนี่ยก็ได้ เฮ้ยกูตอบนิก อ๋อ ไอ้นี่ก่อน นี่ไง ไม่ดิวใจร้อนเหรอครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่อยากชี้ตัวเอง นี่ว่าเป็นคนแบบตัดสินใจอะไรเร็ว สรุปเร็วอะไรเงี้ย แต่มึงสรุปว่าอะไรเนี่ย ใจร้อนนะครับ มันก็คือใจร้อน ฉุนง่ายเอาไม่ง่ายอะฉุนง่ายอ่ะนิดหน่อยก็คือแบบไปยึดแล้วอ่ะ ๆโอเค ใกล้แล้วข้อต่อไปใครใจเย็นที่สุดค่ะในนี้ ใครใจเย็นที่สุด1 2 3ชี้ค่ะ ไอตีเยอะสุด จูเนียร์ชี้ทีอันดับ ทีอันดับ นะคะขอตัวแทนหน่อยทำไมถึงทีใจเย็นสุด มันไม่ใช่ใจเย็นแบบอ่อนโยนนะ ไม่ใช่แบบไปทางนั้นนะ แบบมีอะไรก็จะค่อยๆแบบว่า คือเนิร์ฟอ่ะ อ๋อ คือเหมือนโดนเนิร์ฟมา อ๋อเดือดร้อนแล้วใช่ไหม ใช่เอางี้มึง เดี๋ยว ตั ทำ ดเสร็จ ใจ อะ เย็นเท่ากับ ลองดู คลิปนี้ก็ได้ เราดูคลิปใหม่ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อต่อไปถ้าติดเกาะร้าง เลือกเพื่อนไปติดด้วย1 คนโอ้โหเลือกใครในนี้ อันนี้ให้ตอบทีละคนแล้วกันเนาะง่ายๆดีสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สั้น ให้ตอบทีละคน เริ่มที่ขิงก่อนขิงเลือก ถึงเรื่อง ตอบดิวครับ อุ้ยนี่ไม่มีบัดเจ็ตมาเกี่ยวแล้ว ไม่มีนะ มันกินข้าวมึงหมด พอ แน่ รู้สึกว่าไอ้เฮียลืมคิด ไม่เพราะรู้สึกว่ามันมีความได้เปรียบเรื่องส่วนสูงบางทีผมจะทำในสิ่งที่ผมทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ใช่ ทำอะไรเก็บมะพร้าวอ่ะ กูคิดถึงอะไรจริงกูคิดถึงเก็บมะพร้าวจริงเก็บมะพร้าวเก็บผลไม้อะไรเงี้ยจะได้ให้มันปีน เออ
สร้างสรรค์ดีนะ โอเคทีไล่มาเลยทีติดเกาะล้างเลือกใคร กูก็สูงแล้วนะไอ้ที่มันก็ใครดีอะเกาะล้างเหรอเกาะล้างเอาไอ้เนี่ยแล้วกัน เพราะอะไรสั้นๆเลยทีสั้น มันน่าจะอยู่กับทะเลเยอะก็เลยคิดว่ามันน่า อ๋อ มันน่าจะช่ำมันสุราษฎร์เนี่ยประเทศสุราษฎร์อะ เอาไปมาจับปลาให้ท่าน เอาไอ้เนี่ยไปตกปลา มีเหตุผลมีเหตุผลโอเคนี่ครับ ผมให้ทีแล้วกันครับด้วยความที่มันเป็นคนเนิบๆเนี่ยพอติดเกาะล้านมันทำให้ผมแบบใจเย็นลงได้ด้วย แล้วมันทำให้ผมแบบสงบสติและคิดแผนการที่เอาชีวิตรอดออก ก็คือแบบทำให้ใจสงบนั่นเองครับผมก็เลยเลือกเป็นทีแล้ว สุด กัน ยอดโอเคเลิกจูเนียร์เลือกใครครับ ผมเลือกนี้ครับ เฮ้ยอันนี้ กูไปทำอะไรวะ อันนี้ได้คะแนนชัวร์อันนี้ ผมเลือกนี้เพราะว่า เป็นเรื่องตลก คือติดเกาะมันก็เครียดเลยคือเอาเพื่อนไปดีกว่าไงแบบไปแบบเฮฮา อ๋อหาคนที่ตลกที่สุดไง ไปรอไม่รู้ เดี๋ยวนะมึงแน่ใจว่ามึงจะไม่เครียดเพิ่มแน่ๆฮะ ทีมเลือกใครครับ ทีมเลือกจูเนียร์ครับ ทำไมวะ ทำไมว่า น่าคุยง่ายรู้เรื่อง แล้วก็กินไม่เยอะมาก อ๋อ อาหารมีจำกัด ไม่จำกัดไม่งั้นหาไม่พอ ไม่แบ่ง โอเค สุดยอดดิวเลือกใครครับ เรื่องไอ้เนี่ยแล้วกัน เพราะอะไร เนี่ยเยอะสุดนะเนี่ย กูรู้สึกว่ามันจะมีบางอย่างที่เหมือนไม่มีใครทำได้เลยแต่เนี่ยพอจะทำได้พวกที่มันแบบ ฝาก แปลกๆอ่ะแบบ ฝากฝังได้อ่ะ ไม่แบบอะไรวะแบบสมมุติว่าประกอบพี่อะไรบางอันอ่ะหรือแบบสมมติท่อน้ำซิงค์แตกเปาะคนอื่นคือเหมือนสติกูแตกเหมือนกันเลยอ่ะแต่ว่ามันอ่ะทำได้มันจะแบบกูรู้คือเหมือนมึงเจอมาหมดแล้วอ่ะเพราะมึงเหมือนมึงต้องมาอยู่อยู่กรุงเทพคนเดียวตั้งแต่แรกคือมันคนเดียวมันก็รอดแล้วไง พ่อกูเชนอะไร สปอนเซอร์ คำถามต่อไปเลยครับ มาโอเคใครพูดมากที่สุดพร้อมนะคะ1 2 3ชี้ค่ะโอเคโอ้ทุกคนชี้ เอกฉันท์ นิกทำไมขิงถึงพูดมากที่สุดได้เว ต้อง ลา เป็นแม่งด้วยเนี่ย คำถามมันใกล้หมดแล้วนะมึงขยายความให้มันโอเคนะ กูไม่ได้จิ้มทุกคำถามอะเอางี้ดีกว่า ทำไมพูดมากที่สุดครับคือไอเนี่ยมันจะแบบมันจะชอบมีข้อสงสัยหรือแบบว่าคิดมองมุมกลับไปเรื่อยแบบเลอะเทอะครับกูคิดอีกมุมนึงแม่งเป็นอย่างนี้ว่ะกูมองมุมนี้แม่งมันพูดมากครับมันชอบคิดมองมุมกลับหรืออะไรเงี้ยก็เลยให้เป็นขิง ข้อถัดมาเลยนะคะข้อถัดมาใครพูดน้อยที่สุดในนี้นะคะเรียนต้องชี้อยู่ไหมหรือว่าเรา ยังนะ เครียดกว่าข้อน้องสาวอีกกันเนี่ย ได้แล้ว โอเคใครพูดน้อยที่สุด1 2 3ชี้ค่ะจูเนียร์นะคะ ตีกับ ชี้ตัวเอง เนี่ยเท่ากันตีกับเนี่ยเท่ากัน กันดิวทำไมถึงรู้สึกว่าจูเนียร์พูดน้อยที่สุด คือรู้สึกว่าถ้าอยู่ไอเนี่ยมันจะเหมือนสวิตช์ไฟอะครับคือถ้าปิดมันจะปิดไปช่วงนึงแล้วก็จะเปิดช่วงนึงแล้วก็ปิดช่วงนึงมันจะไม่ใช่แบบอันนี้ไฟกระพริบ งุ้งงิ้งเมื่อกี้ทีมชี้ทีใช่ป่ะงุ้งงิ้งนี่คือยังไงทำไมทีถึงพูดน้อยที่สุด ตีมันจะไม่ค่อยพูดมันคำมันจะเป็นแบบอุทานแบบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าใจเก่งแล้วมันจะพูดอยู่ประมาณเนี้ย คือไม่ได้ มันจะไม่เป็นคนนำบทสนทนา ไม่ได้พูดน้อยแต่ที่พูดไม่มีไร ข้อสุดท้ายค่ะ ใครขี้สงสัยที่สุดในนี้นะคะ ใครขี้สงสัย จบสวยเลย 1 2 3ชี้ค่ะ ชอบ เก็บอาการแล้วกันไหนตอนจับ หัวเราะทีหลังได้อีกรอบนึง เข้าหน้าอีกรอบนึง ชอบ ใครอยากเล่าไหมทำไมขิงถึงขี้สงสัยที่สุด ข้อเมื่อกี้ยังไม่พออีกเหรอเอาคนอื่นบ้างไม่เอาเชี่ยนี่แหละ กูก็ได้ทำงานเดอะดักเก็ตมาคิงมันจะแบบว่าเวลามันสงสัยแบบอะไรที่แม่งเล็กหรือน้อยหรือว่าอะไรที่แม่งไม่ควรสงสัยอ่ะแม่งก็ชอบพิมพ์มาไอ้เชื่อกูสงสัยว่า
ผมกันนี้ก็จะแบบเฮียเอาแล้ว 5 พารากราฟแบบยาวเชียร์ครับแบบว่าสงสัยซะแบบเยอะเลย แล้วแบบถ้าสมมุติว่าไม่ตอบอ่ะวันนั้นไม่ได้ไปต่อด้วยนะคือกูต้องเอาให้ได้อ่ะแบบ อยากรู้ ต้องตอบก็มึงไม่ ด้ว ต ย อบกูอ่ะกูก็ไปต่อไม่ได้อ่ะกูก็ต้องมานั่งใช้สติอยู่กับมึงแบบโอ้โหเรื่องที่มึงสงสัยแม่ง แล้วพิมพ์ยาวจัดแบบโอ้โห คือง่ายๆ คือหาสงสัย อันนั้นแหละ ก็คือไม่มีอะไรก็จะอยากจะสงสัยไปเรื่อยโอเคนะคะโอ้โหเก่งมากเลยชาวเป็ดทุกคนเย้นะคะโอเคต้องทิ้งท้ายอะไรปะ ก็ขอบคุณพี่ละมุนนะครับมา อ๋อ เป็นพิธีกรให้เราวันนี้ ดีครับสู้ๆเด็กๆสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มา เป็นไงสนุกปะดูพวกเรา6 คน นี่เริ่มเป็นยูทูบเบอร์ขึ้นแล้วเนี่ย ใช่สนุกว่า สนุกละสิ enjoy สนุกละสิ ชอบตอนท้ายรอทีหลัง ปิดสวย เล่นไม่ทางคลิปไม่เป็นไร ไม่ปิดสวยเฮียนี่ตัดสลับ โคตรเล้าไอ้อะกูไม่ให้ผ่านแล้ว ไม่แอปพูฟอ่ะ เฮียนี่รวมของมึงอะแบ่งแยกแบ่งหลัง ฝากหน่อย ก็คำถาม Q&A วันเนี้ยเป็นของขวัญพิเศษให้กับคุณผู้ชม ได้รับชมกันแบบเต็มๆแบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าก็ฉลองที่ว่าเราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของเราเราก็เลยอยากจะมาเซอร์ไพรส์ให้คนได้ดูใช่ แม่งมากลางอ่ะถือว่าเป็นฟันแฟกต์ about duck แบบอันใหญ่แล้วกัน ใช่ซูเปอร์ฟันแฟก คิดง่ายดีวะ ใหญ่ขึ้นไป ซุปเปอร์ มีอะไรจะพูดไหม ก็ ผมไม่ได้ตื่นสายครับ แก้ตัว ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันครับผม อยากให้ติดตามเราต่อไปเรื่อยๆครับผมจะสร้างผลงานดีๆออกมาให้ดูเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็พวกมึง3 คนอ่ะบอกให้แฟนคลับมึงติดตามพวกกูหน่อย ก็จริงๆอ่ะถ้าอยากทุกคนแบบอยากดูพวกเราให้รู้เรื่องที่สุดอ่ะจริงๆต้องติดตามจากเริ่มจากดิวทีก่อนแล้วก็จูเนียร์ที่พวก ใช่ นี้ไม่งั้นจักรวาลมันจะไม่ครบ ใช่เหมือนดูหนังอะ ดูหนัง Star Wars มาเวล ดัง มันติดเลยมันจะไม่จูนนะ แล้วเดี๋ยวมันจะโยง มีแคนนอนมีไซส์สตอรี่อะไรอย่างเงี้ ใช่ ย เร็วๆฝากเร็ว อะไร ฝากหน่อยฝากพวกกูหน่อย แฟนคลับผมก็ไปติดตามไอเป็ด3 คนนี้ด้วยนะครับ โอเคมึงเด้อ แฟนคลับเป็ดก็ไม่ติดตามไอตีด้วยนะครับ ขอบคุณนะเฮีย เนี่ยเลี้ยงปีหนองจริงไอ้สัตว์ปีหมด มีอะไรพูดเปล่าจู ก็อยากให้ติดตามครับ มันก็คือวัยรุ่นน่ะกำลังสร้างที่ตั้งใจทำอะไร เด็กผู้ชายนะ ใช่ก็คือช่างฝัน ปีนี้ อยากให้ติดตามคอนเทนต์มันก็สร้างสรรค์ครับเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ที่ดีออกมาเรื่อยๆแหละอยากให้ทุกคนสนุก มึงคนนึงเลยเราคน ฟัง ท้าย แล้ว ละ ก็ซับเลยแหละ ก็ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ฝากติดตาม The Duckest ด้วยนะครับ โอเคบาย บายขอบคุณนะครับ